สวัสดีเพื่อนสมาชิกนารารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจรมีสินค้าทุกอย่างที่บ้านนกต้องการนะครับสามารถเข้ามาชมที่ร้านหรือเว็บไซต์ได้ตามนี้นะครับเดี๋ยววันนี้พาสมาชิกทุกท่านมาชมประสิทธิภาพของเครื่องพ่นหมอกอัลตราโซนิกนะครับรุ่นนี้เป็นอัลตราโซนิกบอดี้สแตนเลสขนาด20หัวพ่นนะครับองค์ประกอบบอดี้เป็นสแตนเลสทั้งชุดนะครับการใช้งานแค่เติมน้ำนะครับก็ใช้งานได้เลยสามารถใช้ได้ทั้งในส่วนของการทำความชื้นบ้านนกฟาร์มพืชฟาร์มสัตว์นะครับห้องทดลองออร์แกไนซ์ในการเปิดงานเปิดตัวสินค้านะครับในการจัดสวนรีสอร์ทนะครับสวนน้ำตกต่างๆเนี่ยตัวนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วตอนนี้ที่เราโชว์ให้เห็นก็คือว่าในกรณีของการจัดงานหรือจัดสวนหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะครับเราสามารถเอาเครื่องไปวางนะครับแล้วเราสามารถต่อท่อนะไม่ว่าจะเป็นท่อPVC นะครับหรือว่าถ้าท่อย่นก็ได้นะครับกรณีที่เราต้องการเดินไปที่ซุ้มของต้นไม้ซุ้มของทางเข้าเปิดงานซุ้มของเวทีในการเปิดงานอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถเดินท่อย่นซึ่งเป็นท่ออ่อนเนี่ยนะตัวนี้นะแล้วก็เก็บง่ายนะเก็บก็ย่นเข้าไปนะครับเวลาจะใช้งานก็ยืดออกนะครับแล้วก็เดินไปได้หลายจุดเลยนะครับอันนี้เป็นการโชว์แค่ตัวอย่างนะครับหรือถ้าในกรณีที่บ้านนั้นต้องการแบบยึดติดแบบถาวรก็จะเดินแบบด้านบนนี้นะฮะด้านบนนี้ก็เดินเป็นท่อ PVC แล้วก็ใส่3ทางไว้ให้ออกให้หมอกมันออกซึ่งก็ได้รีวิวไว้ในคลิปก่อนๆนี้แล้วนะครับก็ไปพิมพ์ได้นะครับเซิร์ชคำว่านารารังนกแล้วก็พิมพ์ต่อด้วยอัลตราโซนิกนะครับในช่องของ YouTube ก็จะเจอหมอกตัวนี้เป็นหมอกที่มีความละเอียดสูงมากนะครับบรรยากาศเหมือนกับธรรมชาตินี่นะเนี่ยเอามือไปโดนเนี่ยนะไม่มีเปียกเลยนะเพราะฉะนั้นสามารถเดินไปได้ทุกจุดนะครับที่เราต้องการให้หมอกตัวนี้ไปนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าต้องการสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้ครับที่ร้านนารารังนกนะครับ0896577029ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับขอบคุณมากครับ